นิทานเรื่องป๋องแปงแต่งตัวป๋องแปงแต่งตัวเลือกตัวไหนดีนั้นสีนี้สวยดีหยิบมาป๋องแปงแต่งตัวไม่มัวรอช้าถูกใจเข้าท่าตัวนี้ชอบใส่ป๋องแปงแต่งตัวใส่หัวเร็วไวสองแขนสอดได้ดีใจใส่เองป๋องแปงแต่งตัวไม่กลัวแม่เร่งใส่ขาในกางเกงดึงขึ้นเองเก่งจังเราป๋องแปงแต่งตัวหาทั่วรองเท้าจับคู่กันเข้าข้างซ้ายข้างขวาป๋องแปงแต่งตัวไม่มัวรอช้าใส่หมวกสีฟ้าวิ่งร่าหาแม่พ่อยกนิ้วให้ชื่นใจจริงแท้ป๋องแปงยิ้มแต้ลูกแม่เก่งจัง